เราสามารถกินได้เลยนะคะทุกคนนะคะต้องเข้าใจว่าสีของเปลือกส้มเนี่ยที่เวลาคุณเจอส้มเหลืองๆแดงๆนะนั่นคือช่วงที่บรรยากาศมันหนาวบรรยากาศมันหนาวเนี่ยคือมันจะเขียวจะแดงเต็มที่เลยแต่พอบรรยากาศมันเริ่มร้อนอย่างเงี้ยคือช่วงเดือนเมษาเป็นต้นไปเนี่ยส้มก็จะเป็นสีเขียวสะบันงาอย่างนี้นะคะทุกคนมันจะไม่เปลือกมันจะไม่ค่อยแดงนะคะทุกคนนะคะเนาะฝั่งเชียงใหม่เจ้านะคะฝั่งเชียงใหม่เจ้าช่องนี้ไลฟ์3 ภาษานะเจ้าไทยเมืองอังกฤษได้หมดนะเจ้าไข่อู้เมืองได้พิมพ์เมืองมาไข่อู้อังกฤษได้พิมพ์อังกฤษมาไข่อู้ไทยได้พิมพ์ไทยมาได้เลยเจ้าขออยากกินส้มก่อนนะเจ้านะคะเนาะเป็นคนที่ชอบกินส้มมากอร่อยอยากให้ชิมอร่อยจริงๆนะครับทุกคน